ในวันที่ภาพรวมเศรษฐกิจและกำลังซื้อของผู้บริโภคกำลังเผชิญแรงกดดันหน้าตักการลงทุนของทุกท่านได้จัดสรรพื้นที่ให้กับหุ้นโฮลดิ้งที่มีโครงสร้างระบบนิเวศการเงินเข้มแข็งและทำกำไรสุทธิเติบโตระดับเกือบเท่าตัวไว้แล้วหรือยังเป็นคำถามเปิดที่น่าสนใจมากค่ะใช่ครับสำหรับภารกิจการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้เนี่ยทีมงานจะพาทุกท่านไปถอดรหัสงบการเงินไตรมาส 2 ของบริษัท JMart Group Holding จำกัดมหาชนหรือJMart นะครับค่ะซึ่งเราจะมองผ่านแว่นตาของนักวิเคราะห์กลยุทธ์สายพื้นฐานหรือ VI ที่ผสานระเบียบวินัยเชิงเทคนิคเข้าไปด้วยคือเน้นตรรกะความโปร่งใสเชิงระบบ เพื่อการรักษาเงินต้นและการเติบโตในระยะยาวเลยค่ะเดี๋ยวนะครับก่อนที่เราจะลงลึกไปในรายละเอียดเนี่ยผมมีข้อสงสัยที่แบบต้องถามขึ้นมาทันทีเลยคือตัวเลขที่ทีมงานเรารวบรวมมาบอกว่ากำไรสุทธิส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นใหญ่ในไตรมาส 2 ของ JMart เนี่ยสูงถึง213ล้านบาทโตขึ้นเยอะมากเลยนะคะใช่ครับพุ่งทะยานเติบโตถึง91.9%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็ถ้ารวมสะสมครึ่งปีแรกคือ375.72 ล้านบาทโตขึ้น 102% เลยนะครับคือท่ามกลางสภาพเศรษฐกิจที่ใครๆก็บ่นว่าฝืดเคืองเนี่ยกำลังซื้อก็หดตัวเลขกำไรที่โตเกือบเท่าตัวแบบนี้มันเป็นกำไรจากเงินสดที่จับต้องได้จริงๆหรือว่าเป็นแค่วิชามารทางบัญชีที่มักจะเกิดในหุ้นกลุ่มโฮลดิ้งกันแน่ครับเข้าใจเลยค่ะคือถ้าเรามองผ่านเลนส์ของนักลงทุนทั่วไปเนี่ยความระแวงตรงนี้สมเหตุสมผลมากเลยนะคะเพราะว่าตามปกติแล้วตลาดทุนมักจะมองหุ้นกลุ่มโฮลดิ้งด้วยสายตาที่เคลือบแคลงนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่า holding company discount หรือเปล่าครับใช่เลยค่ะการให้ส่วนลดมูลค่าบริษัทแม่เพราะบริษัทแม่เนี่ยมักถูกมองเป็นแค่เปลือกที่เข้าไปถือหุ้นบริษัทลูกกำไรที่โชว์ในงบการเงินบ่อยครั้งมันเป็นแค่ตัวเลขส่วนแบ่งกำไรที่รับรู้ตามสัดส่วนการถือหุ้นค่ะแบบไม่มีกระแสเงินสดจริงๆใช่ไหมครับพวกหรือนักลงทุนรู้สึกว่ามันมีความซ้ำซ้อนแล้วก็จับต้องยากค่ะงั้นแล้วกรณีของงบไตรมาส 2 ของ JMart ครั้งนี้ล่ะครับคือโครงสร้างตัวเลขมันฟ้องข้อเท็จจริงที่ต่างออกไปค่ะเราไม่ได้เห็นแค่กำไรบรรทัดสุดท้ายที่โตกระโดดนะคะแต่เมื่อเราไปดูที่อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin เนี่ยมันขยับขึ้นมาอยู่ที่ระดับ30.2%ค่ะโห30.2%เลยเหรอครับใช่ค่ะการที่กำไรขั้นต้นขยายตัวได้ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยแปลว่าความสามารถในการทำกำไรจากแก่นของธุรกิจหลักไม่ว่าจะเป็นการขายมือถือหรือการปล่อยสินเชื่อมันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นต้นทุนถูกคุมได้ดีขึ้นค่ะไม่ใช่แค่แบบการขายสินทรัพย์เพื่อแต่งงบแน่นอนคืออัตรากำไรขั้นต้น 30.2% เนี่ยถือว่าสูงมากนะครับสำหรับธุรกิจที่มีการขายสินค้า IT ผสมอยู่ด้วยเนี่ยจริงค่ะธุรกิจโฮลดิ้งที่โตเร็วๆมักจะมาพร้อมกับการกู้ยืมที่ดุดันมากผมเห็นตัวเลขสัดส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อทุนหรือIBD ต่อ E ratio ของเขาอยู่ที่ 0.65 เท่าตัวเลขนี้ถ้าอธิบายให้ผู้ฟังเห็นภาพชัดๆในทางปฏิบัติมันหมายความว่าอย่างไรครับคำว่า IBD ต่อ E ratio เนี่ยมันคือมาตรวัดนะคะว่าบริษัทแบกหนี้ที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยไว้หนักแค่ไหนเมื่อเทียบกับเงินทุนของตัวเองการที่ตัวเลขอยู่ที่ 0.65 เท่าแปลภาษาคนง่ายๆเลยนะคะคือบริษัทมีทุนส่วนตัวอยู่100 บาทแต่ไปกู้หนี้เสียดอกเบี้ยมาแค่65 บาทเท่านั้นเองค่ะคือหนี้น้อยกว่าทุนเยอะเลยใช่ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยสำหรับธุรกิจฝั่งการเงินหรือโฮลดิ้งถ้าตัวเลขนี้ต่ำกว่า1ถือว่าเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากนะคะมันสะท้อนว่ากระแสเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานที่ไหลเข้ามานั้นมีอยู่จริงค่ะเข้าใจละและบริษัทก็นำเงินสดส่วนนี้ไปบริหารจัดการลดหนี้คุมโครงสร้างทุนได้จริงไม่ได้แบบอยู่ในภาวะหมุนเงินไม่ทันจนต้องไปกู้หนี้มาโปะหนี้ค่ะแสดงว่ามายาคติเรื่อง holding company discount เนี่ยก็ถูกหักล้างด้วยกระแสเงินสดที่แข็งแกร่งและก็การลดภาระหนี้สินลงอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะครับถูกต้องเลยค่ะทีนี้คำถามที่ตามมาคือแล้วกระแสเงินสดและกำไรที่โตสวนกระแสเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมันไหลมาจากไหนครับระบบนิเวศการเงินที่บอกว่าเข้มแข็งมันทำงานยังไงกันแน่ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นไฮไลท์เลยครับสิ่งนี้เชื่อมโยงไปสู่เครื่องยนต์หลัก2ตัวของ JMart ครับเรามาเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยนวัตกรรมสินเชื่อผ่อนชำระโทรศัพท์มือถือที่ใช้ระบบล็อกเครื่องหรือล็อกโฟนภายใต้ SJ Finance Plus และ Samsung Finance Plus มันทำงานยังไงถึงสร้างการเติบโตได้ขนาดนี้ครับ
คือต้องอธิบายกลไกพื้นฐานของสินเชื่อรายย่อยก่อนนะคะ ในอดีตเนี่ยการปล่อยสินเชื่อให้กับกลุ่มคนที่ไม่มีสลิปเงินเดือนหรือที่เราเรียกกันว่า underbanked เนี่ยถือเป็นความเสี่ยงระดับสุดยอดเลยค่ะใช่ เพราะว่าตามตัวยากด้วย ใช่ค่ะและโทรศัพท์มือถือเป็นสินทรัพย์ที่เสื่อมมูลค่าเร็วมากแถมเปลี่ยนมือได้ง่ายด้วยคือเดินไปหน้าปากซอยก็ขายตู้ได้แล้วอะค่ะ จริงครับ การตามยึดมือถือคืนมานี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยส่งผลให้หนี้เสียหรือ NPL เนี่ยพุ่งสูงจนธุรกิจแทบจะกลืนเลือดเลยนะคะ แต่ว่านวัตกรรมล็อกโฟนมันเข้ามาเปลี่ยนเกมใช่ไหมครับ ใช่ค่ะเข้ามาเปลี่ยนกฎเกณฑ์ของเกมนี้อย่างสิ้นเชิงเลยกลไกของมันเริ่มต้นตั้งแต่การอนุมัติสินเชื่อที่ใช้ระบบ eKYC ค่ะสแกนหน้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะสแกนใบหน้าและบัตรประชาชนอนุมัติรู้ผลภายใน3นาทีโดยไม่ต้องใช้เอกสารกระดาษเลยและจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อลูกค้าผิดนัดชำระหนี้ระบบจากศูนย์กลางจะส่งสัญญาณไปล็อกการใช้งานโทรศัพท์เครื่องนั้นทันทีค่ะโอ้โหขออนุญาตเปรียบเทียบแบบนี้นะครับโมเดลล็อกโฟนเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนวาล์วนิรภัยดิจิตอลเลยนะครับคำนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะคือปกติมือถือเป็นสินค้าที่ยึดคืนยากแต่พอมีระบบนี้มันเปลี่ยนสินค้าที่เสื่อมค่าให้กลายเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันที่มีอำนาจต่อรองสูงที่สุดในพริบตาเลยเพราะถ้าคุณไม่จ่ายเงินมือถือราคาหลายหมื่นในมือคุณจะกลายเป็นแค่ก้อนอิฐหรือที่ทับกระดาษทันทีใช่ค่ะโทรออกไม่ได้เล่นเน็ตก็ไม่ได้เพราะเป็นแบบนี้สภาพจิตใจและพฤติกรรมของลูกหนี้จะเปลี่ยนไปทันทีเลยวินัยในการจ่ายหนี้จะสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดเพราะไม่มีใครอยากให้มือถือตัวเองใช้ไม่ได้ถูกต้องไหมครับเป็นภาพที่ชัดเจนมากค่ะแล้วการที่วาล์วนิรภัยตัวเนี้ยมันทำงานได้จริงเนี่ยมันสร้างแรงกระเพื่อมเชิงบวกแบบโดมิโนไปทั้งระบบนิเวศเลยนะคะยังไงบ้างครับข้อแรกคือNPL ลดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะข้อ 2 เมื่อไม่ต้องพะวงเรื่องหนี้เสียช่องทางจัดจำหน่ายของ Jmart Mobile ก็สามารถเดินหน้าขายเครื่องแล้วก็ปล่อยสินเชื่อได้อย่างเต็มกำลังเลยยอดขายก็กลับมาคึกคักเลยสิครับใช่ค่ะและข้อ 3 ที่คนมักจะมองข้ามกันนะคะก็คือต้นทุนการหาลูกค้าใหม่หรือ customer acquisition cost มันลดต่ำลงมากค่ะเพราะบริษัทสามารถใช้เครือข่ายดีลเลอร์นับพันรายของซิงเกอร์มาช่วยปล่อยสินเชื่อตัวนี้ได้อย่างมั่นใจเลยมิน่าล่ะเขาถึงกล้ามองเป้าหมายรายได้กลุ่มมือถือระดับหมื่นล้านบาทเลยนะครับนี่แหละค่ะคือสาเหตุหลักเลยเข้าใจเลยครับพออุดรอยรั่วเรื่องหนี้ศูนย์ได้เครื่องยนต์ฝั่งสินเชื่อและค้าปลีกมือถือก็กลับมาทำเงินแต่แบบholding company จะพึ่งพาสินเชื่ออย่างเดียวไม่ได้เนาะมันต้องมีแหล่งกระแสเงินสดรายวันที่มั่นคงมาหล่อเลี้ยงด้วยแน่นอนค่ะซึ่งมันก็นำเราไปสู่เครื่องยนต์ตัวที่2ที่เป็น cash cow หรือฟันเฟืองผลิตเงินสดชั้นดีนั่นก็คือการถือหุ้น 30% ในสุกี้ตีน้อยครับตัวเลขในครึ่งปีแรกบอกว่าสุกี้ตีน้อยส่งมอบส่วนแบ่งกำไรสุทธิมาให้กลุ่มถึง169ล้านบาทเลยเป็นตัวเลขที่สวยงามมากค่ะแต่ผมขอตั้งข้อสังเกตในฐานะที่ติดตามข่าวสารมาบ้างนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีกระแสข่าวว่ายอดขายของตีน้อยโตขึ้นจริงแต่กำไรสุทธิบางส่วนกลับลดลงเพราะบริษัททุ่มงบไปกับการทำโปรโมชั่นเยอะมากอย่างเช่นแจกเนื้อพรีเมียมแจกกุ้งแก้วหรือแม้แต่แบบการทำแคมเปญเพื่อสังคมคือในมุมมองของการลงทุนระยะยาวการที่กำไรลดลงเพราะโปรโมชั่นแบบนี้เนี่ยถือเป็นสัญญาณเตือนภัยหรือเปล่าครับคือถ้ามองแค่ระยะสั้นในงบไตรมาสเดียวเราอาจจะรู้สึกว่าอัตรากำไรมันบางลงค่ะแต่ถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่ในเชิงยุทธศาสตร์นะคะนี่คือความชาญฉลาดในการบริหารธุรกิจระดับแมสเลยค่ะอธิบายเพิ่มนิดหนึ่งครับยังไงนะครับการคืนกำไรให้ลูกค้าผ่านโปรโมชั่นเนื้อพรีเมียมหรือกุ้งแก้วเนี่ยมันไม่ใช่การสูญเสียเงินเปล่านะคะแต่มันคือการซื้อแบรนด์ loyalty หรือความภักดีต่อแบรนด์ค่ะให้ลูกค้ากลับมากินซ้ำใช่ค่ะธุรกิจร้านอาหารที่เป็นบุฟเฟ่หัวใจสำคัญที่สุดไม่ใช่การทำกำไรสูงสุดต่อหัวนะคะแต่คืออัตราการหมุนเวียนของโต๊ะค่ะและการรักษาฐานลูกค้าที่มีหลาย10ล้านคนต่อปีเข้าใจครับฐานลูกค้ามหาศาลนี้สร้างสิ่งที่เรียกว่า daily cash flow หรือกระแสเงินสดหมุนเวียนรายวันที่ระดับหลัก10ล้านบาทต่อวันเลยนะคะการที่ตีน้อยรักษากระแสเงินสดระดับนี้ไว้ได้และยังคงส่งส่วนแบ่งกำไรมาให้ JMart ถึง169ล้านบาทในครึ่งปีเนี่ย
สะท้อนให้เห็นว่าฟันเฟืองตัวนี้ยังคงทำหน้าที่ปั๊มเงินสดเข้าสู่ระบบนิเวศได้อย่างแข็งแกร่งท่ามกลางสมรภูมิร้านอาหารที่ดุเดือดมากค่ะชัดเจนครับว่ามันคือการแบบยอมลดมาจิ้นเล็กน้อยเพื่อรักษาปริมาณเงินสดก้อนใหญ่เอาไว้ทีนี้เมื่อเราพูดถึงระบบนิเวศการเงินของ JMR เราจะข้ามบริษัทลูกอย่าง JMT ที่ทำธุรกิจบริหารหนี้ด้อยคุณภาพไปไม่ได้เลยใช่ค่ะตัวนี้ก็สำคัญไตรมาสนี้มีตัวเลขที่สะดุดตามากครับคือ JMT มีการตั้งสำรอง ECL หรือค่าเผื่อผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในระดับที่สูงมากแบบเชิงรุกเลยค่ะใหญ่เพราะเศรษฐกิจไม่ดีมันดูเป็นผลเสียต่อบริษัทแม่ชัดๆเลยเราจะมองเรื่องนี้ในแง่บวกได้ยังไงครับการตั้งคำถามนี้สำคัญมากเลยค่ะเพราะว่ามันคือเส้นแบ่งระหว่างนักลงทุนที่มองแค่ผิวเผินกับคนที่เข้าใจหลักการบัญชีเชิงลึกค่ะยังไงครับการที่ JMT ตั้ง ECL สูงในไตรมาสนี้เนี่ยเราต้องมองผ่านหลักความระมัดระวังสูงสุดหรือ conservatism ค่ะคือในสภาวะที่หนี้ครัวเรือนสูงและเศรษฐกิจมีความเปราะบางแบบนี้การประเมินมูลค่าพอร์ตหนี้ต้องทำอย่างรัดกุมมากเดี๋ยวนะครับกลไกของ ECL นี่มันไม่ใช่แบบเงินสดที่จ่ายออกไปจริงๆใช่ไหมครับไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เงินสดที่จ่ายออกไปเลยแต่มันคือการกันกำไรส่วนหนึ่งมาสร้างเป็นเบาะรองรับความเสี่ยงในทางบัญชีอะค่ะเหมือนการเงินไว้เผื่อฉุกเฉินใช่เลยค่ะการที่เขายอมเจ็บสั้นยอมให้กำไรไตรมาสนี้ดูไม่สวยเพื่อสร้างฐานประกันที่หนาแน่นขึ้นคือการเตรียมพร้อมรับแรงกระแทกค่ะและที่สำคัญนะคะหากในอนาคตสถานการณ์เศรษฐกิจมันฟื้นตัวลูกหนี้กลับมาชำระหนี้ได้ตามปกติเบาะรองรับหรือสำรองก้อนนี้เนี่ยสามารถถูกโอนกลับหรือ reverse มาเป็นกำไรของบริษัทในไตรมาสถัดๆไปได้ด้วยค่ะเป็นอย่างนี้นี่เองดังนั้นในสายตาของนักวิเคราะห์พื้นฐานนี่คือวินัยทางการเงินที่สะท้อนความรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้นระยะยาวเลยค่ะถือว่าเราได้เห็นภาพครบถ้วนเลยนะครับตั้งแต่วาล์วนิรภัยดิจิตอลล็อกโฟนที่สกัดหนี้เสียกระแสเงินสดรายวันที่ล้นหลามจากตีน้อยไปจนถึงการตั้งป้อมประการความเสี่ยงของ JMT ค่ะภาพรวมดูรัดกุมมากแต่ถึงแม้พื้นฐานธุรกิจจะดูแข็งแกร่งและถูกซ่อมแซมจนเข้ารูปเข้ารอยแล้วเนี่ยคำถามที่นักลงทุนทุกคนต้องเจอคือแล้วมูลค่าที่แท้จริงมันควรอยู่ที่เท่าไหร่และเราจะวางแผนหน้าตักยังไงเพื่อแบบไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการไล่ราคาอันนี้คือจุดที่เราต้องนำข้อมูลสถาบันมาร้อยเรียงกับกรอบเทคนิคอลค่ะใช่ครับถ้าเรากางรายงานทัศนะของโบรกเกอร์และสถาบันชั้นนำหลายแห่งเนี่ยจะพบว่ามีการประเมินกรอบราคาเป้าหมายเชิงมูลค่าพื้นฐานของ JMart เอาไว้ในระนาบ 10.70 ถึง 13.50 บาทเลยนะครับซึ่งกรอบราคานี้มันก็สะท้อนปัจจัยพื้นฐานแล้วการฟื้นตัวในปัจจุบันค่ะแต่สิ่งที่สถาบันต่างๆกำลังจับตามองและให้น้ำหนักสำหรับการเติบโตในอนาคตเนี่ยคือแผนยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า Jump Plus Transformation ค่ะแผน Jump Plus Transformation ที่ว่านี้เนี่ยทางบริษัทประกาศว่าจะนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือAI เข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานทั้งกลุ่มฟังดูเป็นคำหรูๆที่แบบทุกบริษัทก็พูดกันในช่วงนี้นะครับ AI ในบริบทของ JMart มันจะเข้ามาทำอะไรที่จับต้องได้บ้างครับคือมันไม่ใช่แค่การเอา AI มาแชทตอบคำถามแน่นอนค่ะครับในบริบทของระบบนิเวศนี้นะคะ AI จะเข้าไปฝังตัวอยู่ในกระบวนการตัดสินใจหรือ data driven decision เลยค่ะยกตัวอย่างเช่นในธุรกิจสินเชื่อ AI จะเข้ามาประมวลผลข้อมูลทางเลือกพฤติกรรมการชำระเงินหรือแม้แต่รูปแบบการใช้งานแอปพลิเคชันค่ะเพื่อประเมินความเสี่ยงใช่ไหมครับใช่ค่ะเพื่อประเมินความเสี่ยงและอนุมัติสินเชื่อให้แม่นยำขึ้นก่อนที่มนุษย์จะเข้ามาดูด้วยซ้ำไปค่ะโอ้ล้ำมากนอกจากนี้นะคะโครงสร้างข้อมูลที่เชื่อมโยงกันทั้งกลุ่มเนี่ยจะเป็นรากฐานสำคัญในการเตรียมความพร้อมเพื่อสปินออฟหรือนำบริษัทย่อยที่มีศักยภาพอย่างซุกี้ตีน้อย KBJ หรือ J Ventures เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในอนาคตค่ะซึ่งกระบวนการนำบริษัทลูกเข้าตลาดนี้แหละครับคือกลไกการปลดล็อกมูลค่าที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างของโฮลดิ้งอย่างแท้จริงเลยถูกต้องเลยค่ะทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับคนฟังของเราครับในโลกของการลงทุนเนี่ยมันมีหลุมพรางสุดคลาสสิกที่แบบฆ่านักลงทุนสายพื้นฐานมานักต่อนักนั่นก็คือการซื้อบริษัทที่ยอดเยี่ยมในราคาที่ผิดเวลาประโยคนี้เจ็บปวดแต่จริงค่ะใช่ครับต่อให้เราวิเคราะห์มาอย่างดีว่า JMRT มีพื้นฐานที่กลับมาแข็งแกร่ง
มีระบบนิเวศที่ดี แต่ถ้าเราแบบกระโดดเข้าซื้อตอนที่ตลาดกำลังหน้ามืดตามัว เกิดภาวะโฟโมแย่งกันซื้อจนราคาพุ่งทะลุเพดานมูลค่าพื้นฐานเนี่ยเงินต้นของเราก็มีความเสี่ยงสูงมากที่จะจมหายไปเลย ดังนั้นการมีระเบียบวินัยเชิงเทคนิคอลจึงเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยครับ เห็นด้วย100%ค่ะ เราจึงต้องผสานกรอบเทคนิคอลเข้ามาเป็นเกราะกำบังในการจัดสรรหน้าตักด้วย หลักการที่เรายึดถือคือการคุมส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือmargin of safety ค่ะ เราต้องรู้จักการรอคอยเพื่อหาพิกัดแนวรับยุทธศาสตร์ในโซนขอบล่าง ราคาปลอดภัยค่ะ ซึ่งโซนขอบล่างนี้เราไม่ได้เดาสุ่มนะครับ แต่มันคือพิกัดทางสถิติที่พฤติกรรมราคาในอดีตเคยสร้างฐานเอาไว้ ใช่ค่ะ มันเป็นจุดที่แรงขายในตลาดเริ่มแห้งเหือดหรือวอลลุ่มแห้งนั่นเอง และเริ่มมีกระแสเงินสดจากสถาบันหรือรายใหญ่ค่อยๆ ทยอยสะสมกลับ หรือ accumulation zone ค่ะ นี่คือพื้นที่ที่เราควรจัดสรรหน้าตักเข้าไปอย่างเป็นระบบค่ะ แล้วในทางตรงกันข้ามล่ะครับ ในทางตรงกันข้ามนะคะ เราก็ต้องเฝ้าระวังแนวต้านยุทธศาสตร์ในกรอบบนด้วยค่ะ ซึ่งเป็นพิกัดที่นักลงทุนสถาบันมักจะรินขายทำกำไรตามรอบอะค่ะ อ๋อ หมายความว่า เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าพรุ่งนี้ราคาจะขึ้นหรือลง แต่เราใช้กรอบเทคนิคนี้เป็นเครื่องมือในการตั้งรับ หากราคาอยู่ในโซนขอบล่าง เราก็ทยอยสะสมอย่างมีวินัย หากราคาวิ่งขึ้นไปทดสอบกรอบบน เราก็หยุดไล่ราคาและเฝ้าระวัง ใช่เลยค่ะ นี่แหละครับ คือการลงทุนที่เน้นตรรกะความโปร่งใสเชิงระบบ เพื่อปกป้องเงินต้นในระยะยาวอย่างแท้จริง โดยแบบไม่ต้องมานั่งกังวลกับความผันผวนรานวันเลย เป็น mindset ที่นักลงทุนระยะยาวควรมีติดตัวไว้เลยนะคะ ครับ ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้าน ที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัด คัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติ ตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับ สำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรผังเงินลงทุนระยะยาว หรือชื่นชอบการถอดบทเรียน วิเคราะห์งบการเงิน เจาะสถิติความถูกแพง อัตราส่วนทางการเงิน หรืออยากให้หยิบยก มหากาพย์คดีลวงโลก อาชญากรรมทางเศรษฐกิจ หรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนค่ะ หลังจากชำแหละงบการเงินไตรมาส 2 และระบบนิเวศนวัตกรรมสินเชื่อของเจมาร์ทไปแล้ว ทุกท่านมองว่าปัจจัยหลักที่จะดันมูลค่าเชิงโครงสร้างให้พอร์ตในระยะยาว คือการขยายตัวของนวัตกรรมสินเชื่อล็อกโฟน SG Finance Plus หรือการเติบโตจากการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของสุกี้ตีน้อยครับ คอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยครับ และสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนที่เราจะจากกันขอฝากข้อคิดไว้ว่า ไม่ว่าบริษัทจะมีนวัตกรรม AI ที่ล้ำหน้าแค่ไหน หรือมีวาล์วนิรภัยทางดิจิทัลที่รัดกุมเพียงใด แต่วาล์วนิรภัยที่ทรงพลังที่สุดในการปลดป้องเงินลงทุน ก็คือความอดทนและวินัยของตัวนักลงทุนเองค่ะ ในการรอจังหวะเข้าสะสมในโซนขอบล่างที่ปลอดภัยเสมอค่ะ ใช่เลยครับ พบกันใหม่ในภารกิจถอดรหัสข้อมูลครั้งหน้า ขอให้ทุกท่านลงทุนอย่างมีสติ และรักษาวินัยอย่างเคร่งครัด สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน